เริ่มแล้วนะครับตอนนี้นะไปเรื่อยๆน้ำกำลังสวยอ๋อไม่มีอะไรถ่วงเหรออ๋อมันดับแบบนี้เหรอไปแล้วฮะเอาแล้วครับท่านผู้ชมโอนปลากระบอก3 ตัวปล่อยไปแล้วรอสักพักหนึ่งก่อนรอสักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาไปกู้ได้ปลากระบอกสักกี่ตัวดูถ้าทางวันเนี้ยน้ำไม่ค่อยดีน้ำจืดมันเยอะฝนตกเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวดูหอยนางรมหน่อยดินู่นเรือพกไปก่อนเนี่ยลงก็ไปหาหอยนางรมอยู่หอยนางรมก็เยอะครับท่านผู้ชมใครพักผ่อนมาเที่ยวก็มาได้ตรงเนี้ยตรงชายทะเลวัดกระชาเข่าเอาทำน้ำด้วยทำน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มมาด้วยลงกระบอกหอยนางรมเต็มเลยนี่น้ำกำลังขึ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอชมบรรยากาศธรรมชาติก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะโกโอนแล้วดูถ้าถาป่าไม่ค่อยมีวันเนี้ยน้ำเยอะมันเยอะฝั่งโน้นก็มีอยู่พวกหนึ่งเขาก็มาหาปลาเหมือนกันวันนี้ลมไม่แรงคลื่นเงียบมากเลยดีมากเลยแต่ไม่รู้ปลามันจะมีหรือเปล่าดูท่าทางมีไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันไม่กระโดดเลยเดี๋ยวไปดูลงเขาแค่หอยนางรมเต็มเลยเอาตะคอไงข้อนู่นครับท่านผู้ชมเอาเหลือจากแลนตอนจากเหลือนี่ละโอนนะก็ไปนู่นเลยประมาณสัก400 เมตรได้อยู่นู่นน่ะสุดตานู่นน่ะ
ตรงป่านู่นเลยรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอน้ำขึ้นเต็มก็เดี๋ยวจะโยกขึ้นแล้วถ้าไม่ได้ก็ต้องไปเปลี่ยนไม้ดิไปที่หนึ่งเอาเริ่มนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้เวลากู้ตะไคร่แล้วนะครับก็ดูดิว่าจะได้ไหมติดตามชมต่อไปติดตามต่อไปว่าจะได้หรือไม่ได้ ตอนนี้กำลังกู้อยู่ รู้สึกว่าจะมีกุ้งเยอะพอปลากระบอก น้ำมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกว่ากุ้งจะติดดีหน่อยติดตามชมติดตามไปเรื่อยๆฮะเหรอไอเนี้ยมันต้องใช้นั่นแล้วต้องใช้กระมังใส่ง่ายฝ่ากระมังมันไม่สูงกระมังใบใหญ่นั้นใส่ได้2 ปากพอดีอ่ะไม่หรอกเรือมันเล็กด้วยไงฮะมันอาจจะไกลไปหน่อยเพราะว่าลงไม่ได้น้ำขึ้นมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆฝั่งอีกทีนึงว่าจะติดดีไหมติดตามชมไปเรื่อยๆอาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ที่รู้ตอนนี้หอยนางรมเยอะมากดูที่มีแต่หอยนางรมทั้งนั้นเลยเนี่ยใครว่างก็มาเคาะเอาฮะตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวมาดูท้ายฝั่งอีกทีหมดยังหมดแล้วเหรอเนี่ยขึ้นตรงนี้เราก็ได้เนี่ยขึ้นง่ายๆเนี่ยเอาขึ้นตรงนี้เลยฮะเฮ้ยหยุดที่เท่านี้ก่อนโอเคเดี๋ยวจะลองไปปลดปลาแล้วลองดูจะได้กิโลเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนปลดปลาเอาละครับท่านผู้ชมปลดปลาแล้วครับลงมาเนี่ยกระกางอย่างนี้เล่นตรงนี้เฮ้ยแม่งโดนแทกหายนี่ก็โดนจับกระกางจับอย่างนั้นมาดิเราไอ้กล้องมันก็ได้เดี๋ยวค่อยไปไล่โอนมันลงปล่อยปะกล้องมันนั่นก็บอกมีอยู่ครับท่านผู้ชมกุ้งเยอะเนี่ยกุ้งปลากระบอกปลาฟูเล่าครับท่านผู้ชมเก็บไงเดี๋ยวไปไล่ทีหนึ่งเราจับปีนจับไอ้นี่เลยนะเนี่ยจับตรงนี้ไม่กว้างไปเท่าไหร่เองนี่หว่าใช่ไงนี่เห็นไหมกุ้งเนี่ยดูดิมันมีทุกตัวไม่รู้รอปลาก่อนเดี๋ยวค่อยไปไล่โอนขึ้นดูดิโกงดูดิเห็นไหมดูดิโอ้กุ้งสวยครับท่านผู้ชมกุ้งทะเลเนี่ยดูดิ
ปลากุลาวก็มีครับลิมมาก็มีโอ้ปลาลิมมาก็มีครับท่านผู้ชมปลาบูปลาอะไรครับผมเดินอย่างเดียวละขาดอย่างเดียวผมไม่ถนอม ดูปลาเข้าดิมันเข้าทางไหนออกลูกเนี่ยก็ดูปลาเข้ามันจับง่ายในตัวไหมล่ะครับดูว่าปลาเข้าไหนก็กดตรงนั้นง่ายอะไรแบบเนี้ย น้ำมันกันหรือว่าอะไรนะ น้ำไม่ค่อยดีอะ หรือว่าน้ น้ำจืดมันเยื่อไงฟองตรงไงปลาไม่ค่อยเข้าเลยมีแต่กรงไทยเลย ำไม่ที่มาจากอ่างน้ำมาเลยฮะใช่ที่มาจากอ่างน้ำอ่ะ ตรงไหน เนี่ย ไม่ใช่ เหมือนเคยเห็นที่ว่างมหอย ใช่ไม่ใช่มาจากบ้านแพ้ไอ้นั่นอะไรอ่ะที่ตักปลาใครตักปลาเจ้าดึงฮะก็มาตอนเช้าปลาอะไรอ่ะ เป็นรีวิว ปลาลิบยูดูดิโอ้กุ้งขนาดน่ะโอ้โห กุ้งเยอะว่ะ ลงหยิบไปหมดเลยเนี่ยไม่ได้ดู ดูครับท่านผู้ชม มีแต่กุ้งเท่านั้นแหละ กุ้งเยอะอ่ะ มันก็ดูได้ เวลาเกมจะได้กลับไปดูไง ไม่ได้อะไรอ่ะไอยูทูบไม่ได้วางหรอกตั้งไว้ได้ตั้ง ได้ผมว่าได้กัน โอ้โหของไอเรวัตเราได้30,000นะเว้ยไอเรวัตก็มีช่องกันมาแล้วนะ ไอพอทำนานๆมันก็ได้อยู่แล้วแหละบนถึงบน คนติดตามมา ยูทูบก็ได้ไลฟ์สไตล์ผม จุ๊ก็ได้จุ๊อะไรเยอะคนติดตามเยอะเพราะจุ๊ทำอยู่เรื่อย แต่คนก็ประสบความสำเร็จ อันนี้ปลาที่เขาตากป่ะ ใช่ปะ ใช่อันนั้น เนี่ย อันนั้นมันตัวเล็กกว่านี้ ที่เขาเต่าที่ถนนน่ะ ใช่อันนั้นปลาซีก็ปลาเลี้ยงหมาเลยมั้งหมาอร่อยนะย่างนี่แหละปลาตัวนี้แหละมั้งเฮ้ยนี่ปลาของเราใส่นี่เนี่ยนะโอ้ได้เยอะแล้วครับท่านผู้ชมได้เยอะแล้วครับ เดี๋ยวปูจะไปคลิปก่อนนะ เดี๋ยวพอสุดท้ายปุ๊บลองดูยอดได้สักกิโลโอเคนะครับรอติดตามชมต่อไปนะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมปลดปลาเสร็จแล้วปิดชั่วโมงเลย โอ้โอน3 ตัวปลาเข้าไม่ค่อยดีแต่มันก็ได้อยู่ครับท่านผู้ชมดูดิกุ้งเต็มเลยกุ้งได้ประมาณโลนึงน่าจะได้ลงทั้งหมดทั้งกุ้งทั้งปลาประมาณสัก3 โล 4 โลน่าจะได้ มันจะมีปลากระบอกปลากุล่าวกุ้งปลาลิมมาแล้วก็ปลาเค็มมีอยู่3 4 5 ปลาอยู่โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาลงอีกที่หนึ่งแต่ถ้าไม่มีก็กลับบ้านอย่างเดียวรอชมต่อไปนะครับไปล้างน้ำก่อนช็อตที่2ดูได้เลยมีเด็กดักไหม
ครับท่านผู้ชมปล่อยโอนไปแล้ว3 ตัว ดูน้ำมาใส่ๆหน่อย หมายที่2จะมีตัวไหมแต่มีก็มีอยู่แต่ได้สักกี่ตัวถึง10 ตัวไหมเดี๋ยวรอพักสักพักหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวค่อยไปกู้ขึ้นมารอชมต่อไปนะครับ ตอนนี้กำลังพักอยู่เพิ่งจะลอยใส่เมื่อกี้นี่แหละเนี่ยเหลืออยู่ตรงนี้ สู้ตรงนู้นไม่ได้ครับอ้าวกูแล้วครับ ตอนนี้ติดไหมดูดิได้มาหลายตัวอยู่สวยนี่ว่ะ โอ้ยอยู่ครับท่านผู้ชมเอาไปปล่อยสักหน่อยหนึ่งเนี่ยพวกนี้มันทานเนี่ยลงมาเนี่ย อ้วนอยู่ว่ะหมด เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปลดเดี๋ยวจะไปรอบหนึ่งโอเค อ้าวเริ่ม ท่านผู้ชมปลดปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปกู้โอนแล้วเพราะว่าปลาไม่ค่อยเข้าเลยเนี่ยได้ปลามาสัก2 โลได้ไหมปลากระบอกเอาลงเทปไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลงมาดู ตัวสวยไหม 4 เซน2จะเอาไซส์นี่แหละโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาโอนคืนนะโอเค อ้าวมาแล้วครับ ตอนนี้กำลังเก็บไข่อยู่ ดูดิมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ วันนี้รู้สึกว่าปลาจะไม่ค่อยเข้า น้ำจะไม่ค่อยดีน้ำจะออกแดงๆเลย ไม่ค่อยดีปลาไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ ไม่ได้เท่าที่ควรปลาอะไรวะคนละตัวฮะไม่สวยดิมันต้องยกไม้ขาวอย่างนั้นนะโอ้ย
ติดป่ะติดโชว์หน่อยเดียวติดไอ้นี่ติดไม้ฮะทำไมไม่ออกเลยไอ้นี่ไงไอ้ ครับท่านผู้ชมหมายที่2นี่ก็ได้ประมาณสัก3 โลนะมั้งปลาลมปลามันเคยมีเดี๋ยวปลอดไปอะไรไป จบเก็บโอนะได้มา10 กว่าตัวเล็กเมื่อกี้นี่ก็เก็บไปรอบแรกก็หลุมทั้งหมดก็ทีนี้ก็สัก3 โลได้โอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาต่อไปจะไปทำอะไรหรือตกปลาหรือไปหวานแหหรือไปลองปลากระบอกคอยติดตามชมต่อไปนะครับเอาละครับท่านผู้ชมลมปลาหน่อยได้สักเท่าไหร่โอ้แต่ตัวใหญ่เป็นตัวเดียวอยากปลาก็อยากกุ้งอ่ะลองข้ามไปไกลก็ได้หรอกุ้งได้เยอะนะครับท่านผู้ชมโอ้ปลาเลี้ยงหมาก็มีครับท่านผู้ชม ปลาเลี้ยงสุนัขได้เยอะอยู่ครับท่านผู้ชมกุ้งก็เป็นโลได้อยู่ เนี่ยต้องอย่างไอ้ตัวใหญ่เนี่ย ยุงเริ่มกัดตูดแล้วปลาหลุมไม่เลยครับท่านผู้ชมปลาสายตาลก็มีดิมาก็มีกระโจดก็มีบูทะเลก็มีตกกายปลาแพงพวกนี้ลงเวลาทั้งวันเลยแม่ได้อยู่นะท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าเรามาลงตัวนั้นซ้ำอย่างได้กุ้งบานเนี่ย ได้2 โล 3 โลนะ ถ้ามาลงซ้ำตรงนั้นน่ะ โอ้ท่านผู้ชมกุ้งสวยครับกุ้งทะเลกุ้งธรรมชาติเลย เฮ้ยเหลือเชื่อมันติดเยอะเหมือนกันนะกุ้งเนี่ยนะ เยอะ ใช่ปะเนี่ยดูดิ เอาละครับท่านผู้ชมเนี่ยกุ้งได้ประมาณโลนึงน่าจะได้ปลากระบอกก็ประมาณ4 โลปลาโลไม่ใช่ปลากระบอก ปลารวม โอเค